วกหนูรู้จักภาษาลูไหมลูก รู้จักนะคะพอพูดได้ไหมลูกไม่ค่อยเดี๋ยวให้โฟร์สอนดีกว่าจะมีคำว่ารักซุกละนุแปลออกไหมรู้ไหมว่าอะไรรักนะถูกไหมถูกหนูว่าถ้าคำเหล่านี้เอาไปคุยกับ ChatGPT ทำถึงห้องมากคุณน้าอะไรเงี้ยเอาไปถาม ChatGPT หนูว่าเขาตอบได้ไหมโหไม่รู้เลยครับน่าจะยากนะเขาน่าจะแบบงงอ่ะว่าอยู่ดีๆมาคุณน้าอยู่ดีๆมาห้องอะไรเงี้ยอาจจะเอาไปสับสนกับห้องอาจจะไปสับสนกับหมาหรือสุนัขคุณน้าอาจจะไปสับสนกับอะไรหรือยังไงอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้ค่ะในด้านภาษาเนี่ย AI เนี่ยเข้ามาช่วยอะไรบ้าง AI ตอนนี้ก็เรื่องภาษาทำได้หมดเลยตอนนี้เก่งมากด้วยเช่นแปลเขาทำได้ช่วยแก้ภาษาอังกฤษก็ได้ไม่ใช่แก้อย่างเดียวทำให้สวยทำให้ทางการทำให้สนุกทำให้ตลกพวกนี้ทำได้หมดเลยเรื่องภาษา ChatGPT AI ต่างๆเนี่ยทำให้เราได้เกือบเป๊ะเลยสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนนะคะชาวเชียงใหม่วันนี้นะคะมาค่ะเราอยู่ในกิจกรรมนะคะ Boot Camp ค่ะของโครงการนะคะ Coding for Better Life ค่ะและตอนนี้ค่ะทุกคนค่ะเป็นช่วงเวลาของ Brands Brain Camp บูสต์สมองเด็กไทยสู่โลก AI ไร้ขีดจำกัดค่ะมาทุกคนในส่วนของเรานะคะเราจัดเป็นคอนเทนต์พิเศษค่ะเรียกว่าเป็น AI Talk Session เราจะเชิญสปีกเกอร์นะคะที่เป็นตัวจริงค่ะเรียกว่าเป็นตัวตึงในสายงานต่างๆค่ะทั้งหมด8ท่านนะคะเพื่อมาให้ความรู้นะคะสร้างแรงบันดาลใจค่ะแล้วก็จุดประกายนะคะความอยากเรียนรู้นะคะในเรื่องของเทคโนโลยี AI ให้กับทุกท่านนะคะที่กำลังฟังอยู่ในตอนนี้นะคะจริงๆแล้วค่ะกิจกรรมของเรานะคะผ่านไปครึ่งทางแล้วนะคะสามารถไปเก็บดูย้อนหลังนะคะให้ครบทั้ง8เวทีนะคะได้ทาง www.brandsbraincamp.com นะคะหรือว่าไปที่ Facebook ก็ได้เช่นกันค่ะ Brands World Thailand นะคะแล้วก็ YouTube ของ GMMTV ด้วยนะคะทุกคนนะคะวันนี้ค่ะน่าจะทราบกันแล้วนะคะว่าในเรื่องของภาษาค่ะก็เป็นส่วนสำคัญนะคะที่ใช้ในการพัฒนา AI นะคะทุกคนค่ะอย่างภาษานะคะสมมติว่าเป็นชาวเชียงใหม่นะคะก็ต้องอู้กำเมืองใจก่อเจ้าแม่นแล้วใจก่ออย่างที่บอกไปนะคะมนุษย์ทั้งหลายค่ะก็ต้องพัฒนาทักษะทางด้านภาษาด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่ามันคือภาษากลางนะคะในการเชื่อมเราเข้ากับเทคโนโลยี AI ด้วยนะคะใครเคยใช้ ChatGPT บ้างยกมือมาด้วยความภาคภูมิใจเลยลูกจ๋านี่แหละนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้ค่ะเรามานะคะเตรียมพร้อมก้าวสู่โลก AI ไร้ขีดจำกัดกันนะคะด้วยเรื่อง AI แล้วก็เรื่องภาษาศาสตร์เนี่ยนะคะเด็กๆหลายคนนะคะที่อาจจะยังไม่เคยใช้นะคะวันนี้ค่ะเดี๋ยวจะได้รู้จักกันนะคะแล้วก็จะได้ลองใช้นะคะวันนี้มีทริคเจ๋งๆนะคะเกี่ยวกับการพร้อมนะคะมาบอกกันแบบเคลียร์ๆด้วยนะคะว่าเราจะใช้ ChatGPT อย่างไรนะคะให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดบางทีนะแอบบอกนะมันอาจจะเอามาช่วยเราทำกันบ้านก็ได้นะเด็กๆนะเดี๋ยวเราต้องลองฟังกันในวันนี้นะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปคุยนะคะวันนี้ค่ะมี1คนค่ะที่นอกจากจะเก่งภาษาไทยแล้วนะคะยังเรียนอยู่นะคะในสาขาที่ใช้ภาษาที่ค่อนข้างยากอีกด้วยนั่นก็คือเรียนอยู่ในคณะนิติศาสตร์คณะนิติศาสตร์นะคะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยนั่นเองนะคะถ้าพร้อมแล้วนะคะมาเลยค่ะโฟร์ธ ณัฐวัฒน์ค่ะสวัสดีครับสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะน้องโฟร์ธวันนี้ตื่นเต้นมากบอกไว้ก่อนว่าจริงๆแล้วน้องโฟร์ธไม่ได้มาเชียงใหม่บ่อยนะคะครั้งนี้ก็น่าจะเป็นครั้งที่เท่าไหร่ลูกจ๋าครั้งที่น่าจะประมาณ 3-4 ครับที่มาเชียงใหม่จ้างั้นทักทายทุกๆคนเป็นแบบอู้กำเมืองอะไรอย่างงี้ไหมมาเชียงใหม่ทั้งทีก็ต้องอู้กำเมืองมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีไขรู้จักโฟร์ธก็ครับมีไผ่รู้จักโฟร์ธก็ครับรู้จักโฟร์ธยกมือหน่อยได้ไหมขอบคุณมากจ้านะคะน้องๆอาจจะมีกำลังใจละวันนี้มาทำกิจกรรมมีกำลังใจเรียนแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังมีน้องๆอีกหลายคนค่ะน้องโฟร์ธค่ะที่เหนื่อยล้าค่ะมาจากตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะทำยังไงดีน้องโฟร์ธอย่างพี่เนี่ยเวลาเรียนนะครับเวลาทำงานแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยล้าอะไรเงี้ยก็จะมีตัวช่วยที่สำคัญเลยคือแบรนด์ซุปไก่สกัดนะครับผมนี่
ยังไงนะคะฝากเด็กๆไปบูสต์กันที่แบรนด์ซุปไก่สกัดทางด้านหลังของเราได้นะคะแล้วก็วันนี้ค่ะถ้าเกิดว่ามีภาพนะคะหรือว่าวิดีโอต่างๆนะคะภาพความประทับใจนะคะความรู้ใหม่ต่างๆนะคะก็สามารถติดแฮชแท็กให้กับเราได้นะคะแฮชแท็ก Brands Brain Camp X Food นะคะรวมถึงอีกหนึ่งแฮชแท็กค่ะแฮชแท็ก Brands Brain Camp นะคะแล้วก็โพสต์ลงโซเชียลมีเดียนะคะติดคู่กันไปเลยนะคะมาน้องโฟร์เรามานั่งคุยกันดีกว่านะคะอย่างที่ได้กล่าวไปได้บอกไปนะคะสกิลภาษาของน้องโฟร์เนี่ยจริงๆคือไม่ธรรมดาเลยเล่าซิลองเล่าซิเล่ามาให้หมดซิว่าทำไมชอบอะไรยังไงบ้างคือผมตั้งแต่เด็กๆแล้วตั้งแต่แบบว่าป .1 เลยอะไรเงี้ยผมจะชอบเรียนวิชาภาษาไทยมากมีใครชอบเรียนวิชาภาษาไทยเหมือนพี่บ้างชอบยังไงก็ชอบใช่คือแบบว่าผมจะชอบพวกแบบเรียนพวกกลอนพวกกาบยานี11หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่ามันมีความสละสลวยของตัวมันเองอยู่ในภาษาอะไรเงี้ยแล้วก็เคยแบบลองแต่งกลอนเองสนุกด้วยอะไรเงี้ยใช่สมมุติดีกว่าวันนี้สมมุติดีกว่าเด็กๆหลายๆคนนะคะอาจจะเคยสอบท่องกลอนมาเด็กๆเคยสอบท่องกลอนไหมต้องมีกลอนที่เราท่องได้ต้องมีกลอนที่เราท่องได้อย่างนี้นะคะเราลองมาต่อกลอนกันดีกว่าเด็กๆก็ลองต่อไปด้วยนะในใจนะคะอันนี้เดี๋ยวให้พี่โฟร์นะคะลองต่อกลอนนะคะกับพี่กจิดีกว่านะคะว่าจะท่องได้ขึ้นใจหรือไม่นี่เป็นแบบการวัดทักษะทางด้านภาษากันไปเลยนะคะเดี๋ยวพี่กจิขึ้นนะคะแล้วก็น้องโฟร์ต่อเราต่อสลับไปสลับมาได้ครับนะคะขึ้นว่ามัสมั่นแกงแก้วตาหอมยี่หร่าลดร้อนแรงใช่ไหมแป๊บเดียวตอบยังไม่ถึงบาทเลยท่อนเดียวแป๊บเดียวกรี๊ดแล้วลองฟังต่อชายใดได้กลืนแกงแรงอยากให้ใฝ่ฝันหาไม่เชื่อยำใหญ่ใส่สารพัดวางจานจัดหลายเหลือตายังไม่จบรสดีด้วยน้ำปลาญี่ปุ่นล้ำย้ำโยนใจตับเหล็กลวกหล่อนต้มเจอน้ำส้มโรยพริกไทยโอชาจะหาไหนไม่มีเทียบเปรียบมือนางเสียงปรบมือให้กับโฟร์ค่ะ เป็นไงเลิศนะผมว่าหลายๆคนนี้น่าจะท่องได้นะเพราะว่าเป็นสิ่งที่ผมต้องท่องเหมือนกันตอนผมเรียนมัธยมอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เด็กๆหลายๆคนนะคะนอกจากท่องแล้วนะคะก็อาจจะต้องแปลความหมายด้วย แต่ว่าการจะใช้ภาษาไทยเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันอาจจะต้องใช้ให้ถูกต้องด้วยนะคะน้องโฟร์อย่างเช่นคำที่มักจะเขียนผิดหรือว่าคำที่มักจะสะกดผิดคำที่มักจะเขียนผิดเหรอสมมติว่าน้องโฟร์เนี่ยเรียนมาคณะนิติศาสตร์ครับผมใช่ไหมคะคำว่ากฎหมายนี่ทุกคนอาจจะแบบคิดว่ามันสะกดด้วยหยัก2ตัวคือตอปตักนะคะใช่แต่ที่นี่สะกดด้วยดอชดาครับตัดตัวเดียวใช่คำว่าอนุญาตอะไรเงี้ยอนุญาตใช่คนจะสะกดปิดเป็นเขาเรียกว่าอนุญาติก็คือมีสระอิตรงต่อเต่าด้วยซึ่งไม่มีครับประมาณนี้มันก็จะเป็นแบบความละเอียดอ่อนของภาษาไทยนะครับซึ่งแบบว่าเป็นสิ่งที่สนุกนะที่จะได้ลองเรียนเลยค่ะพูดถึงเสน่ห์ของภาษานะคะแล้วก็พูดถึงความชอบในภาษาของน้องโฟร์นะคะหลังจากที่ได้เข้ามาทำงานในวงการบันเทิงได้เอาเรื่องราวเหล่านั้นมาปรับใช้หรือมันมีข้อดีหรือมันมีประโยชน์ยังไงบ้างคะก็รู้สึกว่าถ้าเรายิ่งอ่านเยอะอะไรเงี้ยได้รู้วรรณคดีเยอะอะไรเงี้ยเรามีตัวเลือกของภาษาเยอะอะไรเงี้ยในการแบบมาอธิบายคนอื่นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันดีครับแล้วก็ทำให้คนฟังคิดภาพตามอะไรเงี้ยเป็นอุปมาโวหารผมก็จะชอบเปรียบเทียบอะไรเงี้ยเวลามีอะไรเงี้ยอย่างเช่นโหใหญ่เหมือนยักษ์เลยหรือว่าใหญ่เหมือนอะไรสักอย่างเนี่ยแหละมันเป็นการเปรียบเทียบอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันมีตัวเลือกในการใช้ภาษาได้เยอะขึ้นอะไรครับแล้วมันก็ทำให้เราเห็นภาพชัดเจนอย่างเช่นสมมติว่าเราต้องไปท่องบทอ่านบทในการแสดงซีรีส์แสดงละครหรือแม้กระทั่งการร้องเพลงก็ตามเวลาลูกเข้าใจเรื่องภาษาหรือว่าเข้าใจเรื่องความหมายของมันเนี่ยมันส่งให้เราเข้าใจบทหรือว่าเข้าใจอารมณ์ในเพลงมากขึ้นไหมใช่ก็จะตีความง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับนะคะอันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการที่ได้เข้ามาในวงการบันเทิงนะคะแล้วก็ความรักความชอบในภาษานะคะกลับมาที่เรื่องเรียนกันบ้างเพราะว่าเรื่องของกฎหมายเนี่ยก็มีภาษาเยอะแยะมากมายนะคะที่ค่อนข้างยากเหมือนกันน้องโฟร์ค่ะครับผมก็ที่จริงตัวช่วยของผมเนี่ยก็ตามงานนี้เลยเป็นเกี่ยวกับโคดดิ้งเกี่ยวกับ AI อะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมว่ามันดีมากเลยเนี่ยมันตอบโจทย์เด็กมหาลัยหรือว่าเด็กมัธยมก็ตามอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันช่วยได้เยอะเลยแต่ว่าการที่เราจะอะไรนะ Chat GPT ใช่ไหม Chat GPT ใช่ไหมใช้ในการแบบ
ค้นหาข้อมูลที่เราอยากรู้อะไรเงี้ยเราต้องมีความรู้เหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วความรู้ในทางที่ผมเรียนในเกี่ยวกับกฎหมายก็จะมีคำศัพท์เฉพาะที่มันแบบมันยากอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันเข้าใจยากอย่างเงี้ยเช่นแบบจะมีคำหนึ่งชื่อว่าการให้โดยเสน่หาดูความหมายในทางกฎหมายนะคะว่าให้โดยเสน่หานะคะน่าจะแปลว่าอะไรผมไม่ได้แบบรู้ลึกจริงๆนะเพราะว่าผมเรียนกฎหมายเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็จะเป็นคำว่า gift อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมติบริบทในภาษาไทยก็จะแปลว่าการมอบทรัพย์สินอย่างใดอย่างหนึ่งที่ถูกต้องโดยกฎหมายให้โดยที่ผู้ให้เนี่ยเต็มใจที่จะมอบให้แล้วก็ผู้รับแล้วก็ยินดีรับอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยเก่งไหมถ้าเกิดว่าเราฟังแล้วเราแปลความง่ายๆตามที่น้องโฟได้บอกมานะคะตามตัวบทกฎหมายก็น่าจะเป็นว่าการให้แล้วให้เลยการให้เพราะว่าเฮ้ยเรารักเราชอบเขาเป็นการให้ขาดไปโดยที่ว่าห้ามเอากลับมาหรือว่าอะไรอย่างนี้ไม่งั้นอย่างนั้นก็ต้องไปฟ้องร้องกันในข้อกฎหมายต่อไปเพราะว่าจริงๆเมื่อกี้แอบถามน้องๆหลายๆคนก็มีน้องๆหลายๆคนเนี่ยที่เคยใช้ ChatGPT เหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยวิธีการใช้จริงๆแล้วให้มันเกิดประสิทธิภาพสูงที่สุดเนี่ยมันอาจจะต้องใช้อย่างไรหนึ่งอย่างที่น้องโฟกำลังจะสื่อสารออกไปก็คือว่าในเรื่องของคำในเรื่องของภาษาเนี่ยการที่เราจะป้อนเข้าไปเนี่ยก็ต้องเป็นภาษาที่มันถูกต้องนะคะแล้วก็เป็นภาษาที่มันใช้ในเรื่องราวเหล่านั้นจริงๆเช่นพวกกฎหมายอะไรต่างๆและจริงๆมันยังมีวิธีใช้หรือว่าวิธีป้อนอีกต่างหากนะคะเดี๋ยวเราจะต้องมาเพราะว่าวันนี้เรามีตัวตึงนะคะที่จะมาพูดนะคะเกี่ยวเรื่องราวของ ChatGPT ด้วยแล้วก็เรื่องราวของการเตรียมตัวด้วยเราสงสัยไหมว่า AI เนี่ยเขาจะเข้าใจเรื่องราวของกฎหมายไหมผมคิดว่าน่าจะเข้าใจนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่อยู่มานานแล้วกฎหมายอะไรเงี้ยเขาก็น่าจะมีการพัฒนาการมีการเรียนรู้เกี่ยวกับกฎหมายอยู่อะไรเงี้ยจริงๆแล้วคือในอนาคตกำลังทำไปด้วยกันกำลังมีการพัฒนาไปด้วยกันเพราะว่า AI เนี่ยมันก็ต้องมีการเรียนรู้มีการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆในเรื่องของภาษาเนี่ยมันเป็นภาษาที่มันค่อนข้างจะลื่นไหลแล้วก็เป็นภาษาเนี่ยที่มันเกิดใหม่ในทุกๆปีทุกๆวันทุกๆวินาทีเสียด้วยเดี๋ยวเราลองทดสอบไหมว่าน้องโฟร์เนี่ยรู้จักภาษาใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเยอะแยะมากมายเนี่ยอย่างไรบ้างดีไหมครับผมได้พวกหนูรู้จักภาษาลูไหมลูกภาษาลูรู้จักไหมลูกรู้จักนะคะพอพูดได้ไหมลูกไม่ค่อยเดี๋ยวให้โฟร์สอนดีกว่าจะมีคำว่ารักซุกละนุแปลออกไหมรู้ไหมว่าอะไรรักนะถูกไหมถูกแล้วก็มีอีกหลายๆคำเลยค่ะจริงๆแล้วเพราะว่าภาษาไทยเนี่ยมันถือว่าเป็นภาษาที่มันลื่นไหลบางทีเราก็งงว่ามันเป็นศัพท์ที่เกิดใหม่เป็นคำที่เกิดใหม่ต่างๆหนูว่าถ้าคำเหล่านี้เอาไปคุยกับ ChatGPT ทำถึงห้องมากคุณน้าอะไรเงี้ยเอาไปถาม ChatGPT หนูว่าเขาตอบได้ไหมโหไม่รู้เลยครับน่าจะยากนะเขาน่าจะแบบงงว่าอยู่ดีๆมาคุณน้าอยู่ดีๆมาห้องอะไรเงี้ยอาจจะเอาไปสับสนกับห้องอาจจะไปสับสนกับหมาหรือสุนัขคุณน้าอาจจะไปสับสนกับอะไรหรือยังไงอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจมันก็ต้องเป็นเรื่องที่มันจะต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันแต่มันก็อาจจะมีวิธีค่ะที่เราจะทำให้ ChatGPT เนี่ยสามารถแปลความออกมาได้หรือว่า ChatGPT เนี่ยช่วยเราได้มันก็มีวิธีต่างๆนะคะหรือว่าถ้าใครสงสัยนะคะว่าเฮ้ย AI เนี่ยเขาจะเข้าใจเรื่องความซับซ้อนของภาษาที่เราคุยมาทั้งหมดนี้หรือเปล่านะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าภาษาเนี่ยมันก็มีวิวัฒนาการของมันด้วยนะคะถ้าใครนะคะมีอะไรสงสัยนะคะเกี่ยวกับเรื่อง AI นะคะหรือว่าเรื่องภาษาก็แล้วแต่นะคะสามารถสแกน QR code ทิ้งไว้ได้นะคะเผื่อว่ามีความสงสัยใครรู้นะคะในเรื่องใดนะคะเดี๋ยวสปีกเกอร์ของเรานะคะหรือแม้กระทั่งน้องโฟร์เองนะคะจะมาตอบคำถามนะคะในช่วง Q&A ของเราในวันนี้นะคะช่วงนี้นะคะยังไงขอบคุณน้องโฟร์มากนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสปีกเกอร์ของเราในวันนี้นะคะเป็นอาจารย์ค่ะแล้วก็เป็นอาจารย์ที่จริงใจด้วยนะคะเพราะว่าเขาเรียกได้ว่าจะมาชี้โพรงให้กระรอกดีกว่านะคะวันนี้ค่ะจะมาชี้โพรงนะคะเผยเทคนิคการใช้ AI นะคะหลายๆคนนะคะอาจจะใช้ช่วยทำกันบ้านก็ได้นะคะซึ่งเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวน้องๆในยุคนี้เลยนะคะเราอิมพอร์ตมาเลยค่ะเป็นท่านอาจารย์นะคะจากภาคภาษาศาสตร์ค่ะคณะอักษรศาสตร์นะคะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะจะมาพูดในหัวข้อนะคะการใช้ภาษากับ AI ให้เก่งแบบมีชั้นเชิงตัวช่วยทำกันบ้านแบบที่อาจารย์ก็จับไม่ได้ค่ะขอเรียนเชิญค่ะรองศาสตราจารย์ดร.อัธพลธรรมรงรัตนฤทธิ์หรือว่าอาจารย์เต้ขึ้นบนเวทีค่ะสวัสดีน้องๆนะครับเป็นครั้งแรกนะครับเรียกพี่ชอบแทนตัวเองว่าพี่เต้เรียกพี่เต้แล้วกันนะครับ
ที่ตอนนี้เป็นนอกจากจะสอนหนังสืออยู่ที่จุฬาด้วยเนอะแล้วก็อยู่ในทีมที่กำลังพัฒนาตัวที่เป็นโมเดลของ ChatGPT เนี่ยที่เป็นภาษาไทยโดยเฉพาะนะครับ ChatGPT นะถ้าเกิดเคยเล่นแบบภาษาไทยเนี่ยก็จะเห็นว่ามันไม่ได้เก่งเท่าภาษาอังกฤษเท่าไหร่เราก็เลยต้องทำเป็นอะไรของภาษาไทยเองนะครับซึ่งก็ coming soon เหมือนกันก็สักปลายปีนี้ก็จะได้เห็นเนอะคราวนี้เรากำลังจะสร้างโมเดลใหม่ที่มันเอาสมองไปอยู่กับภาษาไทยเยอะๆแล้วก็ให้มีความรู้เกี่ยวกับภาษาไทยเยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นเราเลยต้องมีตัว AI ของเราเองเพราะนั้นภาษาไทยก็ยากเหมือนภาษาอื่นๆนั่นแหละที่ทำให้ AI ไม่เก่งก็คือว่าเรายังไม่ได้ทุ่มเทให้มันเก่งภาษาไทยโดยเฉพาะจริงๆนะครับเรื่องโครงสร้างเรื่องคำศัพท์เรื่องเสียงเรื่องวรรณยุกต์ต่างๆเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องที่ท้าทายอยู่สำหรับ AI นะครับตะกี้เห็นแล้วเนอะ ChatGPT มีหลายคนเคยใช้เนอะยกมือหน่อยถ้าเกิดเคยใช้แบบทำการบ้านเคยกลัวครูจับได้ไหมว่าใช้ไม่กลัวโอเคเดี๋ยววันนี้จะไม่กลัวกว่าเดิมนะครับพี่จะมาสอนวิธีการใช้ ChatGPT เนอะว่าทำยังไงให้มันสามารถตอบคำถามต่างๆได้หรือทำการบ้านแทนเราได้โดยที่คุณครูเนี่ยอาจจะจับไม่ได้ก็ได้วิธีการใช้พวก ChatGPT พวกนี้มันอย่างแรกเลยก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าการเขียน prompt นะครับการเขียน prompt คือเขียนคำสั่งนั่นแหละให้มันไปประมวลผลทำความเข้าใจแล้วก็ให้outputให้ผลลัพธ์ออกมาที่มันตรงกับใจเราเดี๋ยวขอตัดมาที่ตัว ChatGPT พิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับเบื้องต้นหลายคนอาจจะเคยลองใช้เนอะอย่างเช่นจังหวัดเชียงใหม่มีทั้งหมดกี่อำเภอกี่อำเภอมีใครทราบไหมครับมีทั้งหมดกี่อำเภอมีทั้งหมด25นะครับมีทั้งหมด25อำเภอแม่แจ่มเชียงดาวดอยสะเกษแม่แตงแม่ริมสะเมิงแม่อายพร้าวสันป่าตองสันกำแพงหางดงฮอดดอยเต่าอมก่อยสายพีเวียงแหงชัยประการแม่วางแม่อ่อนดอยหล่อบ้านทีนะครับนี่คือวิธีการใช้ChatGPT แบบรวดเร็วขอยกตัวอย่างเพิ่มเติมละกันยกตัวอย่างเพิ่มเติมมีใครเป็น TikToker บ้างไหมในนี้ด้านหน้า1คนเป็น TikToker นะครับทำ TikTok ต้องทำอะไรมันต้องมีสคริปต์ใช่ไหมเราต้องอยากรู้ว่าเราจะบอกคนที่ follow เราอะไรบ้างเราจะรีวิวอะไรรีวิวคาเฟ่ไหมรีวิวอาหารสินค้าไหมหรือว่าพาเที่ยวลองคิดว่าเราจะพาเที่ยวเชียงใหม่ละกันนะครับบอกว่าสมมุติเราเขียนพร้อมนะครับช่วยเขียนสคริปต์ TikTok พาเที่ยวที่ไหนดีใกล้ๆแล้วกันห้วยตึงเท่าแล้วกันใกล้ๆสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเที่ยวห้วยตึงเท่ากันนะครับต้องพูดเร็วๆใช่ไหม TikTok ต้องพูดเร็วๆมากๆนะครับเป็นสถานที่พักผ่อนเหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจกับบรรยากาศธรรมชาติที่เงียบสงบสุดท้ายนี้ใครอยากมาเที่ยวพักผ่อนกลางธรรมชาติไม่ไกลจากเมืองเชียงใหม่แนะนำให้มาที่ห้วยตึงเท่ากันนะคะแล้วพบกันใหม่ทริปหน้าค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามช่องเรานะครับบ๊ายบายก็ได้สคริปต์แล้วนะแต่อยากใช้ไหมมันไม่ปังมันไม่โดนใช่ไหมเราเห็นแล้วแบบเราไม่อยากใช้เพราะเราเขียนพร้อมแบบบางไปนิดนึงเราไม่ได้ให้ทิศทางอะไรกับมันเลยนะครับนี่ขอสอนวิธีการเขียนพร้อมแบบที่มันบางแบบหนาๆหน่อยละกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับเราต้องบอกว่าขอแค่40วินะเป็นวิดีโอนะครับแล้วเกี่ยวกับห้วยตึงเท่าเชียงใหม่โอเคครับการทำ TikTok เนอะเราต้องรู้ใครรู้ผู้ฟังของเราเนี่ยผู้ชมของเราว่าเป็นใครเพราะมันมีหลายทาร์เก็ตเหลือเกินนะครับโอเคเราก็ร่างมาเลยเอาอายุประมาณนี้กัน18-32เป็นคนไทยแล้วกันบอกว่าอาจจะเป็นเพื่อนๆที่เรียนอยู่ม.เดียวกันหรือว่าเพิ่งเริ่มทำงานแล้วกันนะครับแล้วก็เป็นคนชอบถ่าย Instagram เป็นคนชอบเรื่องอาหารเรื่องธรรมชาติแล้วก็ไปเที่ยวกันเป็นแก๊งนะครับแล้วก็ไม่อยากไปวัดแล้วอย่างที่2ต้องบอกด้วยว่าเพนพอยต์คือแบบเขาอยากรู้อะไรเขาอยากรู้อะไรเกี่ยวกับคอนเทนต์ของเราบ้างเราจะได้ตอบโจทย์เขาถูกนะครับบอกว่าไปหลายคนไม่รู้จะไปยังไงมันร้อนไปหรือเปล่าจะเป็นห่วงเรื่องร้อนเดี๋ยวเหงื่อออกไม่สวยอย่างนี้นะครับแล้วก็ไม่รู้แต่งตัวยังไงไปดีเราก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปบ้างใช่ไหมเขาเลยมาฟังรีวิวของเราแล้วเขาจะได้ข้อมูลจะได้ไปเที่ยวถูกนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหลักการคิดเลยนะก็คือเหมือนการเขาจะเรียกกัน brief งานแล้วกันให้รายละเอียดมาหน่อยว่า TikTok ของเราเนี่ยอยากให้เราสื่อสารกับใคร
โอเคเราเห็นแล้วนะถึงแม้ตัว AI เนี่ยจะช่วยเขียนให้ได้เยอะเนี่ยแต่ว่าเราก็ต้องมีวิธีคิดของเราในใจว่าเราอยากได้เอาพุทเป็นแบบไหนเราก็บอกรายละเอียดครบนะว่าผู้ฟังของเราคือใครแล้วก็เขาอยากทราบอะไรบ้างนะครับเราจะเอารายละเอียดพวกนี้ใส่เข้าไปในพร้อมหมดเลยโอเคเราก็บอกด้วยอันนี้เราไม่อยากให้คอนเทนต์ของเราซ้ำกับคนอื่นเราไปเที่ยวมาแล้วเราเล่าให้ฟังเราชอบอะไรบ้างบอกว่ามันครบจบที่เดียวจริงไปทีเดียวคุ้มเลยถ่ายรูปก็ได้อาหารก็ดีบรรยากาศก็ได้นะครับแล้วก็มีไฮไลท์ของเขาเนอะคือถ่ายรูปแบบแกะอันนี้เก๋ดีเนอะแต่ว่าถ้าเกิดเอาสิ่งเหล่านี้ไปพูดใน TikTok มันคงไม่เวิร์กเนอะมันดูกระท่อนกระแท่นไปหน่อยนะครับแต่นี่คือเหมือนเราจดโน้ตมาไว้ว่าเราอยากจะให้เนื้อหามันเป็นยังไงบ้างขอก๊อปตรงนี้มาเลยนะครับจากสไลด์เมื่อสักครู่ใส่เข้าไปเยอะๆเลยเพราะตอนนี้พร้อมของเราพร้อมแบบหนาใช่ไหมตะกี้พร้อมแบบบาง1 บรรทัดเองคราวนี้พร้อมแบบหนาเราอธิบายวิธีคิดของเราไปหมดแล้วว่าเราอยากได้อะไรออเดียนซ์คือใครเพนพอยต์คืออะไรนะครับเราก็บอกด้วยว่าเราขออะไรเราขอ3ไอเดียเผื่อเลือกนะครับมาผมขอเป็น TikToker แบบนึงนะครับเฮ้ทุกคนวันนี้เราจะพาไปห้วงตึงเท่าที่เชียงใหม่ครบจบที่เดียวเลยนะถ่ายรูปดีอาหารดีบรรยากาศดีที่นี่มีแกะให้ถ่ายรูปและให้อาหารด้วยหน้ากังหันลมเหมือนอยู่สวิสแฟนเลยเอาร่มมาด้วยนะเพราะแดดมันแรงยังมีมุมถ่ายหุ่นกอริลลาจากฟางขึ้นไปถ่ายรูปสวยๆได้เลยถ้าอากาศไม่ร้อนเกินไปมานั่งชิลๆบนแพริมทะเลสาบได้อาหารไม่แพงด้วยนะการเดินทางก็ง่ายเช่ารถขับมาเองหรือนั่งแกร็บเช่าจักรยานได้ออกกำลังกายไปด้วยไปกันเลยโอเคดีขึ้นใช่ไหมมีความยูนิคเป็นสะท้อนเป็นการสะท้อนประสบการณ์ของเราเนอะตอนที่เราไปถ่ายมือถือมาแล้วเนี่ยคราวนี้เราก็เอามาประกอบ TikTok วิดีโอได้นะครับถ้าเกิดเราไม่พอใจอีกทำยังไง AI มีหลายตัวครับเราไม่จำเป็นต้องอยู่กับ ChatGPT อย่างเดียวก็ได้มีอีกตัวหนึ่งนะครับชื่อว่า Gemini ก็เป็นเหมือน ChatGPT เหมือนกันนะครับก็ขอก๊อปพร้อมแปะลงมาได้เลยก็จะได้คำตอบออกมาอีกอันนึง AI แต่ละตัวก็สมองไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็คล้ายๆกันเนอะสวัสดีครับทุกคนอะไรก็ว่าไปเนอะครับผมก็มีอีกออปชันหนึ่งเนอะเท่ากับเรามีที่ปรึกษาเรื่อง TikTok หลายคนมากเลยนะครับมาให้เราเลือกโอเคตอนนี้เราก็เห็นแล้วเนาะว่าพร้อมบางๆกับพร้อมหนาๆให้เอาพุทออกมาต่างกันมากเลยพร้อมหนาๆเนี่ยมีความเป็นเรามีความเป็นไอเดียเราใส่เข้าไปมีความประสบการณ์ของเราใช่ไหมที่เราไปเที่ยวมาแล้วเนี่ยเราอยากมารีวิวให้ฟังเนี่ยมันก็เจาะจงกับเราเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเป็นการร่วมมือกันเนอะระหว่างคนกับ AI นะครับในการสร้างคอนเทนต์เหล่านี้ขึ้นมากลับมาที่การบ้านบ้างการบ้านนะครับปกติครูอาจจะยังไม่ให้เราไปทำ TikTok มาส่งเนอะมีแอบเห็นมีหลายที่เหมือนกันที่ให้ทำ TikTok เป็นส่งเป็นการบ้านนะครับภาษาอังกฤษอะไรแบบนี้น่ารักทีเดียวเอาเป็นการบ้านปกติบ้างแล้วกันแต่นี่ยกมาจากข้อสอบทุนนะครับแต่ก็เป็นเรียงความเนี่ยเรียงความเรื่องเยาวชนกับการสืบสานความเป็นไทยในยุคดิจิทัลความยาว 20-25 บรรทัดเรียงความเขียนยังไงดีเดี๋ยวขอกลับมาที่ ChatGPT นะครับเรียงความถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวโจทย์เลยcopy นะครับ copy มาแปะตรงนี้เลยจะได้เรียงความไหมมาลุ้นกันในดิจิทัลที่มีความบทบาทความสำคัญของคนรักษาเป็นสิ่งสำคัญยิ่งโดยเฉพาะกลุ่มเยาวชนที่เป็นอนาคตของชาติเพราะนั่นเป็นเอกลักษณ์ของไทยคงอยู่ตลอดไปเผยแพร่ตลอดไปอย่างยั่งยืนเทคโนโลยีดิจิทัลสามารถสืบสานได้หลากหลายลิเกโขนลำไทยผ่าน YouTube TikTok ซึ่งสามารถเข้าชมได้ง่ายและรวดเร็วโอเคก็ได้เรียงความมานะครับแต่อันเนี้ยครูจับได้ชัวร์เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไรครูถึงจับได้เพราะเพื่อนน้องอีก20 คนก็มาถาม ChatGPT เหมือนกันผลก็จะออกมาใกล้ๆกันเนี้ยแล้วคุณครูก็คงเอาโจทย์เนี้ยไปใส่ใน ChatGPT มาก่อนหน้าน้องแล้วนะครับก็อันเนี้ยแล้วก็ลองดูตัวที่เป็นเรียงความจริงๆเนอะดูความแบบจริงหรอลิเกโขนรำไทยหรอมันแบบไม่ใช่เดี๋ยวนี้ความเป็นไทยมันต้องสมัยใหม่มีอาหารมีมวยไทยมีเต้นโคฟทีป๊อปใช่ไหมนี่คือความเป็นไทยสมัยใหม่ใช่ไหมนี่คือไอเดียของเราเพราะฉะนั้นวิธีการสื่อสารพวกนี้เราอยากเอาไอเดียของเราออกไปทำยังไงนะครับมีวิธีของมันอยู่วิธีการเขียนเรียงความเราต้องคิดเป็นย่อหน้าไหมมีอะไรมีเริ่มต้นมีเนื้อหาแล้วก็มีสรุป
ถูกไหมต้องแยกเป็น3อันเราต้องมีวิธีคิดละคราวนี้เราต้องบอกด้วยว่าแต่ละย่อหน้าเนี่ยเราอยากจะพูดถึงเรื่องอะไรนะครับเพราะนั้นพร้อมที่ดีขึ้นเป็นพร้อมที่หนาใช่ไหมเราบอกแล้วว่าเป็นพร้อมที่หนานะครับก็เราต้องแบ่งเป็น3ย่อหน้าดังนี้นะครับก็บอกว่าย่อหน้าแรกเราบอกว่าความเป็นไทยมันคือแบบมีซอฟต์พาวเวอร์ด้วยมีอาหารมีดนตรีสมัยใหม่ถูกไหมครับดูเหมือนจะเข้ากันไม่ได้นะจริงๆมันเข้ากันได้เลยแหละนะมันมาเป็นของคู่กันขอย่อหน้าที่2บอกว่าเดี๋ยวนี้เยาวชนรุ่นใหม่เก่งมากฉันใช้ TikTok ใช้ Instagram เก่งมากครับสามารถสื่อสารกันได้ทั่วโลกเลยมีการยกตัวอย่างด้วยเต้น cover อะไรว่าไปนะครับอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ผัดไทยเยอะแยะที่อร่อยกาแฟที่บอกว่านี่คือกาแฟไทยนะครับนี่ความเป็นไทยสมัยใหม่เนาะสรุปอันที่3นะครับก็คือเราควรจะรักษาที่เป็นเอกลักษณ์ของเราเนี่ยทำให้คนทั้งโลกเข้าใจเรามากขึ้นเข้าใจตรงกันแล้วก็บอกด้วยว่าถ้าฉันลืมอะไรช่วยเติมไอเดียด้วยไอเดียฉันมีแค่นี้นะครับผมเพราะฉะนั้นพร้อมของเราจะยาวเหยียดนะครับยาวเหยียดแบบนี้บอกไปเลยว่าแต่ละย่อหน้ามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็จะได้อะไรที่มันยูนิคขึ้นนะครับคราวนี้มีซอฟต์พาวเวอร์ใส่เข้าไปแล้วนะมีอาหารไทยมีดนตรีสมัยใหม่เดี๋ยวมีเต้นโคฟอะไรว่าไปนะครับเดี๋ยวจะมี virtual reality มีอะไรกันรวมไปอยู่ในนั้นซึ่งเป็นไอเดียของเรานะครับก็ทำให้เรียงความอันนี้ดูมีความแน่นมากขึ้นมีความเจาะจงกับเรามากขึ้นเพราะฉะนั้นอันนี้น่าจะเขียนเสร็จแล้วก็ copy แล้วก็เอาไปแก้ไขตามสไตล์ของเรานะครับแล้วก็น่าจะส่งครูได้แล้วแหละแบบนี้โอเคเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เห็นแล้วเนอะเรื่องการสื่อสารการใช้คอนเทนต์ต่างๆเนี่ยโดยการใช้ AI เนี่ยมันง่ายขึ้นเยอะมากนะครับทำให้เราเห็นแก่นของการใช้ AI ใช่ไหมทั้ง2ตัวอย่างเลยก็คือเรายังต้องมีวิธีการคิดที่ถูกต้องมีไอเดียที่เป็นของเราเองที่สะท้อนถึงอะไรประสบการณ์ของเรานะครับแล้วก็สื่อออกมาที่อยู่ในคอนเทนต์ของเราหรือการสื่อสารของเราเนี่ยมันก็จะทำให้เอาท์พุตที่ออกมาเนี่ยเป็นเราจริงๆทั้งหมดทั้งหลายเนี่ยยังทำให้เห็นว่าวิธีการคิดและไอเดียและตัวตนของเราเนี่ยมันก็ยังสำคัญมากๆอยู่นะครับ AI ยังทำแทนเราทุกอย่างไม่ได้ก็คือต้องใช้ไอเดียของเรามาผสมกับ AI จะได้มีความออริจินอลแล้วเอาท์พุตออกมาก็จะออกมาสวยงามนะครับก็หวังว่าน้องๆนะครับก็อยากให้ลองใช้ ChatGPT อยากให้ลองใช้ AI ในการทำการบ้านในการทำสิ่งต่างๆในการทำคอนเทนต์ต่างๆมากขึ้นนะครับก็ขอฝากไว้ตรงนี้นะครับก็เยาวชนรุ่นใหม่เนอะเกิดมาพร้อมกับ AI ก็ควรจะใช้ AI ต่างๆให้คล่องแคล่วนะครับผมขอบคุณมากครับเป็นยังไงบ้างคะน้องโฟนดีมากเลยพี่กจิรู้สึกได้ทริคเพิ่มเลยครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยผมก็จะใช้ AR ใช้ตัว ChatGPT อะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่ามันซ้ำกับเพื่อนจริงๆครับแล้วพอทริคของผมคืออย่างนี้คืออย่าไปทำตามนะมันคือแบบทริคแบบคนแบบขี้เกียจอะไรเงี้ยผมก็ใช้สมมติอาจารย์ให้โจทย์มาอะไรเงี้ยก็จะเอาโจทย์ปุ๊บแล้วก็ไปเซิร์ชตรง ChatGPT เลยแล้วมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบยาวๆเลยครับแล้วทีนี้ผมก็เข้าเว็บที่มันสามารถ paraphrase ได้อะไรเงี้ยใช่แล้วมันก็เปลี่ยนประโยคอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเราก็นั่งอ่านรู้สึกมันมีแต่น้ำทั้งนั้นเลยใช่ไม่มีเนื้อเลยแล้วเรารู้สึกว่าการที่เราจะส่งกันบ้านเนี่ยเราต้องเข้าใจทั้งหมดก่อนอะไรเงี้ยแล้วค่อยไปแบบลงละเอียดดีเทลอีกทีหนึ่งใช่ซึ่งจริงแล้วค่ะอาจารย์ค่ะเราจะมีความรู้ได้ยังไงว่าเราจะมีหรือว่าจะมีวิธีตรวจสอบยังไงว่า AI นั้นมีความถูกต้องค่ะอาจารย์โอเคครับถ้าเกิดเราถามคำถามไปเนอะที่มันมีถูกผิดอย่างเช่นเชียงใหม่มีกี่อำเภอมันต้องแน่นอนเนาะเพราะว่าราชการเขาฟิกซ์มาแล้วเนี่ยวิธีการตรวจสอบที่จริงก็คือไป Google หาแล้วก็เช็คอ้างอิงอีกทีหนึ่งว่าเขาอ้างอิงมาจากที่แหล่งไหนมันน่าเชื่อถือได้หรือเปล่าอันนี้เป็นวิธีเดียวจริงๆที่ทำให้รู้ว่าคำตอบเนี่ยมันถูกหรือผิดสำหรับครูค่ะในมุมมองของอาจารย์เองการใช้ ChatGPT ทำกันบ้านเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องผิดไหมสำหรับสมัยนี้ก็ยังไม่ผิดนะครับเพราะว่ามันต้องมีวิธีการใช้ของมันอยู่ดีที่จะทำให้ผลลัพธ์ออกมาเนี่ย
ถูกใจครูแล้วก็ถูกใจวัตถุประสงค์การเรียน ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วนะคะเมื่อกี้ฟังจากอาจารย์เต้พูดไปนะคะหนึ่งอย่างที่สำคัญเลยนะคะนั่นก็คือการพร้อมนั่นก็คือการเตรียมข้อมูลต่างๆนะคะที่เราจะใส่เข้าไปใน ChatGPT ให้เขานะคะ process ประมวลผลออกมาเป็นเนื้อความที่เราต้องการดังนั้นมันต้องใช้หัวสมองของเราอยู่ดีเราต้อง brief ให้คม brief ให้ชัดเจนจากสมองของเราเพื่อจะใช้ตัว ChatGPT เนี่ยให้เกิดประสิทธิผลและก็ประสิทธิภาพมากที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นนะคะเราใช้ AI เป็นนะคะเราใช้ AI ให้ฉลาดนะคะมันก็จะสามารถเป็นตัวช่วยที่ดีได้นะคะประกอบกับสมองของเราด้วยนะคะอาจารย์ค่ะซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้ค่ะในด้านภาษาเนี่ย AI เนี่ยเข้ามาช่วยอะไรบ้างแล้วก็ในอนาคตค่ะ AI เนี่ยเขามีแพลนว่าจะมาช่วยเราทำอะไรได้บ้างคะอาจารย์โอเค AI ตอนนี้ก็เรื่องภาษาทำได้หมดเลยตอนนี้เก่งมากด้วยเช่นแปลก็ทำได้ช่วยแก้ภาษาอังกฤษก็ได้ไม่ใช่แก้อย่างเดียวทำให้สวยทำให้ทางการทำให้สนุกทำให้ตลกพวกนี้ทำได้หมดเลยเรื่องภาษาตอนนี้มันเก่งมากๆค่ะซึ่งในอนาคตเขามีแพลนไหมว่าจะทำอะไรได้ต่อไปหรือว่ามันกำลังพัฒนาไปทางด้านไหนคะอาจารย์เทรนด์ตอนนี้นะครับมันก็จะเป็นว่าอยากให้มันเหมือนคนจริงๆคนจริงๆหมายความว่าอะไรมีอารมณ์ขำได้แบบตลกได้หรือโกรธได้หรือมีการอ่ำเกิดขึ้นเพราะคอมพิวเตอร์มันอ่ำไม่ได้นะคนไทยมันอย่างพวกเนี้ยพยายามจะใส่เข้าไปทำให้มันมีน้ำเสียงเหมือนคนมากขึ้นหมายถึงว่าเราคุยได้นะคุยกับเขาได้หรือใช่คุยได้เขาจะแบบมันห้องมากเลยเขาจะมีใช่เขินได้จีบกันกับเราได้ใช่เขินอะไรอย่างงี้ล้ำมากเลยถ้าสมมติใครเหงาก็แบบว่าไปหาแฟนเป็น AI อะไรอย่างเงี้ยไหมก็จะเป็นความจริงมากขึ้นเรื่อยๆมาในอนาคตแน่นอนใช่หรือว่าน้องโฟร์คิดไหมว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถทำให้ AI เนี่ยทำอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งในโลกเนี้ยหนูอยากให้ AI เนี่ยพัฒนาไปทางด้านไหนหรือให้ AI ทำอะไรได้บ้างอันนี้คิดเล่นอยากให้ AI อาบน้ำให้ขี้เกียจอาบน้ำมากเลยตอนเด็กๆเวลาผมไปแบบกับพ่อแม่แล้วพ่อแม่ล้างรถใช่ไหมแล้วเขาก็จะมีเครื่องล้างรถอยู่แม่ทำไมเขาไม่คิดเครื่องอาบน้ำวะอะไรเงี้ยรู้สึกว่าถ้ามันมีนะมันจะแบบเป็นสิ่งที่สบายมากเลยเราตื่นมาใช่ไหมโอ้โหแค่คิดก็ฟินแล้วอันนี้เสร็จแล้วก็ยืนกางแขนกางขาให้แบบAI อาบน้ำให้แล้วแบบAI ร้องเพลงให้ฟังใช่ไหมแล้วบอกว่าเช้านี้เป็นยังไงบ้างควรคุยอะไรเงี้ยโอ้โหคงแบบเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ผมจะซื้อคนแรกเลยถ้ามันมีล้ำมากๆนะคะตอนนี้ยังไม่มี AI อย่างนั้นก็หาเพื่อนสักคนดีกว่าเนาะนะคะไปแทนนะคะอาจจะช่วยได้อย่างนี้ช่วยได้ไหมครับเจมินายช่วยได้ไหมจริงๆแล้วจะช่วยได้ทั้ง2เจมินายเลยด้วยซ้ำนะคะโอเคอย่างที่บอกไปนะคะวันนี้ทั้งหมดทั้งมวลค่ะในเซสชั่นของเรานะคะภาษามันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆนะคะแล้วก็ภาษาเป็นเรื่องที่สนุกสนานมากๆต่อไปนี้นะคะน้องๆหลายๆคนนะคะก็อาจจะได้ใช้ Chat GPT นะคะในการทำการบ้านได้อย่างคล่องแคล่วขึ้นเลยนะคะทุกวันนี้ค่ะจริงๆแล้วนะคะ AI ค่ะพยายามเรียนรู้นะคะเพื่อจะเข้าใจภาษามนุษย์มากขึ้นค่ะเช่นเดียวกับเรานะคะทุกคนค่ะเราต้องเรียนรู้การใช้ AI นะคะให้ใช้เป็นค่ะใช้เก่งค่ะแล้วก็ยิ่งสนุกนะคะและยิ่งได้ประโยชน์ด้วยนะคะอย่าลืมค่ะจะใช้ AI ให้เป็นนะคะต้องมีการพัฒนาสมองตัวเองนะคะแล้วก็บูสต์สมองตัวเองอยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะทุกคนค่ะวันนี้ค่ะได้ทั้งความสนุกนะคะความรู้นะคะความเขินความน่ารักแบบจุกๆกันไปเลยนะคุณน้าค่ะวันนี้ค่ะต้องขอบคุณด้วยนะคะรองศาสตราจารย์ดร.อัธพลธรรมรงค์รัตนฤทธิ์ค่ะภาคภาษาศาสตร์คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขอบคุณค่ะอาจารย์นะคะแล้วก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะวันนี้ค่ะน้องโฟร์ณัฐวัฒน์ค่ะเราตามไปบูสต์สมองกันต่อนะคะกับ AI Talk Session นะคะในแคมเปญ Brands Brain Camp บูสต์สมองเด็กไทยสู่โลก AI ไร้ขีดจำกัดตอนนี้ซึ่งผ่านไปครึ่งทางแล้วนะคะต่อไปนะคะไปเจอกันได้นะคะที่จังหวัดภูเก็ตนะคะไปเจอกับเพิร์ทกันนะคะทุกคนค่ะจ้ะตามไปนะวันนี้นะคะขอบคุณค่ะแบรนด์ซุปไก่สกัดนะคะแล้วก็ขอบคุณค่ะเด็กๆนะคะที่นั่งอยู่ในที่นี้ด้วยนะคะปรบมือให้ตัวเองอีกสักครั้งนึงค่ะ
ใครที่ดูคอนเทนต์ของเราในวันนี้นะคะแล้วก็อยากจะแชร์นะคะหรือว่าอยากจะติดตามนะคะก็สามารถนะคะติดแฮชแท็กของเราได้นะคะ Brands Brain Camp ด้วยนะคะแล้วก็ติดแฮชแท็กในวันนี้ค่ะแฮชแท็ก Brands Brain Camp X Force ด้วยนะคะทุกคนค่ะอย่าลืมค่ะเหลืออีก3ครั้งนะคะครั้งต่อไปนะคะไปเจอกันได้ที่ภูเก็ตนะคะไปเจอกับเพิร์ทกันนะคะรอติดตามย้อนหลังนะคะเตรียมพร้อมเข้าสู่โลกดิจิทัล AI ค่ะได้ที่ www.brandsbraincamp.com นะคะวันนี้พวกเราทั้ง3คนนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ